한국에서 온 박옥수 목사입니다. ครับอาจารย์พาร์คที่มาจากเกาหลีนะครับ 우리는 여러분들과 더 친하게 되길 바라고 ผมก็หวังว่ามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพวกคุณมากขึ้น 우리나라 젊은이들 전 세계적으로 활동할 수 있는 그런 많은 것들을 생각하고 있습니다. กำลังคิดเรื่องเกี่ยวกับการทำงานให้กับเยาวชนอีกเยอะแยะมากมายครับ 그리고 또 한국 젊은이들 여러분 함께 사귀기를 바라고 ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้คบหากับคนเกาหลีเยอะขึ้น 이제 앞으로 여러분들이 한국에 오는 사람들이 많아지도록 노력하겠습니다. แล้วก็อยากให้มีคนได้มาที่เกาหลีมากขึ้นบ่อยๆครับ 우리나라 한국은 굉장히 가난한 나라였습니다. ซึ่งประเทศเกาหลีเนี่ยเคยเป็นประเทศที่ยากจนมากๆครับ 우리나라가 이제 막 한참 이렇게 막 개방되려고 할 당시에 ในช่วงเวลาที่เกาหลีกำลังจะเปิดประเทศ 일본하고 전쟁을 했습니다. ก็มีการรบกับญี่ปุ่นครับ 일본은 그때 총이 있었는데 지금 총 같은 그런 총이 아니고 형편없는 총이었었는데 ตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็จะมีปืนซึ่งไม่ได้เป็นเหมือนปืนตอนนี้นะครับ 그거에 싸웠고 한국은 그냥 이게 창 가지고 싸웠는데 ก็ใช้อันนั้นสู้ส่วนเกาหลีก็ใช้แค่หอกสู้ 일본에게 이길 수가 없었습니다. ก็ไม่สามารถชนะญี่ปุ่นได้ครับ 우리나라 여러 해 동안 일본의 그 식민지 생활을 했습니다. เกาหลีจึงใช้ชีวิตเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นเป็นเวลานาน 정말 있는 모든 음식 다 뺏어가고 뭐 모든 걸 다 일본 사람 뺏어갔습니다. พวกเขาแย่งเอาอาหารและแย่งทุกอย่างไปในตอนนั้น 근데 이제 우리가 일본에서 해방되고 난 뒤에 แต่ตั้งแต่หลังจากที่พวกเราเป็นอิสระจากญี่ปุ่น 그때 한국은 세계적 제일 밑바닥에 있는 나라였는데 ตอนนั้นประเทศเกาหลีนั้นอยู่ใต้สุดอยู่ล่างสุดของโลก 일본의 식민 생활한 나라였는데 แล้วก็เป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นด้วย 빠르게 한국이 발전하기 시작했습니다. แต่ประเทศเกาหลีเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็วมากครับ 우리는 눈도 있고 코도 있고 귀도 있고 입도 있고 여러 가지 몸에 이렇게 여러 가지 가지고 있는데 พวกเรานั้นมีทั้งตาจมูกปากมีเยอะแยะในร่างกายเรา 그 다음에 이제 눈에 안 보이죠 머리라는 게 있습니다. แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าหัวของเราอยู่ 머리는 생각을 하는 것입니다. หัวที่เรียกว่าความคิดครับ 그리고 우리 한국 사람들이 할 게 아무것도 머리를 많이 썼습니다. และตอนนั้นคนเกาหลีก็ใช้ความคิดนี้กันเยอะ 그래서 한국이 점점 발전하기 시작했는데 ทำให้เกาหลีพัฒนามากขึ้นทีละนิดเรื่อย 아직 다는 아니지만은 ๆตอนนี้อาจจะไม่สุดนะครับ 앞으로 몇 년 지나면 전 세계를 이끌 만한 그런 나라로 좀 변해가고 있습니다. แต่เมื่อหลายปีผ่านไปเนี่ยก็จะกลายเป็นประเทศหนึ่งที่นำโลกอยู่ 이제 가장 중요한 것은 แต่ที่สำคัญมาก 저는 이제 어릴 때 교회를 나가기 시작했어요. ก็เป็นคือผมไปโบสถ์ตั้งแต่เล็ก 그 교회 가면 찬송가 부르고 ๆไปโบสถ์แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญ 하나님을 แล้ว 믿으니까 ก็เชื่อพระเจ้าครับ 예수 사랑하시면 이런 노래를 불렀어요. แล้วก็ร้องเพลงที่เรียกว่าพระเยซูรักฉันรู้ 예수 사랑하시면 พระเยซูทรงรักฉัน 거룩하신 말일세 하는 이런. แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้เราได้ 그래서 한국이 이제 기독교가 들어오면서 빠르게 발달하기 시작했습니다. ประเทศเกาหลีนั้นเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็วเมื่อตอนที่ศาสนาคริสต์เข้ามา 주변에 있는 어떤 나라보다 한국의 발전을 거듭해서 ประเทศเกาหลีนั้นก็พัฒนามากยิ่งกว่าประเทศอื่นๆรอบข้าง 지금은 이제 한국이 많은 좋은 나라로 이렇게 부상하게 됐습니다. แล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเทศที่ดีมากๆเลยครับ 저도 이제 이곳 태국 올 때마다 생각하기를 ผมเองก็คิดครับเมื่อมาที่ไทย 태국 사람들도 하나님을 배우면 굉장히 빠르게 발전하는 그런 생각을 했습니다. ถ้าคนไทยได้เรียนรู้จากพระเจ้าเนี่ยก็จะคงจะพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก 하나님 우리 눈에 보이지 않습니다. พระเจ้านั้นอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาของเรา 하나님 어디 있어? แต่พระเจ้าอยู่ไหน 너 하나님 봤어? เธอเห็นพระเจ้าเหรอ 그런 이야기를 합니다. ก็อาจจะมีคนพูดอย่างนั้น 저도 하나님 한 번도 못 ใช่ 봤어요. ครับผมก็ไม่เคยเห็นพระเจ้าเลยสักค 근데 รั้ง 중요한 것은 แต่ที่สำคัญก็คือ 이 성경 자체는 하나님의 말씀을 기록한 책이었습니다. พระคัมภีร์หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนถึงพระวจนะของพระเจ้า 성경을 읽으면 읽을수록 우리가 지혜로워지기 시작하는 것입니다. ยิ่งพวกเราอ่านพระคัมภีร์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เรามีสติปัญญา 그래서 많은 사람들이 성경을 읽고 เพราะฉะนั้นคนมากมายจึงอ่านพระคัมภีร์ 하나님이 우리에게 하신 말씀들이 주기인데 그걸 받아들인 사람들에게는 แล้วสำหรับคนที่ได้รับคำที่พระเจ้าได้ให้กับพวกเรา 하나님 가까워지면 사람들이 변화를 받고 사람들이 굉장히
깨끗해지고 순해지고 아름다워지는 걸 볼 수 있습니다. ก็จะเห็นได้ว่าใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วก็เป็นคนที่สวยงามขึ้นเป็นคนที่สดใสขึ้นแล้วก็ใส่ซื่อขึ้น 저는 초등학교 다닐 때 ตอนสมัยที่ผมเรียนประถม 친구들에 끌려 그냥 교회 가봤어요. ผมก็แค่ไปโบสถ์ตามเพื่อนเฉย 뭐 다른 거 잘 뭐 재밌는 이야기 해줘 그거 듣고 웃고 막 그랬는데 ๆตอนนั้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเขาเล่าเรื่องอะไรสนุกๆก็หัว 내가 เราะ 이제 ยิ้ม 나이가 들면서 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 이 성경책을 사서 읽기를 ผม 시작했어요. ก็เริ่มซื้อพระคัมภีร์มาอ่าน 이 성경을 읽어보니까 예수님에 대한 이야기가 자세히 기록된 거예요. เมื่ออ่านพระคัมภีร์นี้เนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนถึงเรื่องของพระเยซู 예수님이란 분은 하나님의 아들이신데 พระเยซูคือลูกของพระเจ้า 인간의 몸을 입고 태어나셨습니다. ก็ได้เกิดมาด้วยกัน 그래서 예수님을 믿는 사람들 속에 하나님이 함께하는 걸 볼 수가 있었습니다. แล้วก็สามารถเห็นได้ว่าคนที่มีอยู่กับพระเยซูพระเจ้าอยู่ 내 마음이 굉장히 단순해지고 순수해지고 ทำให้จิตใจของผมเองก็เรียบง่ายขึ้นมาก 그 전에는 내가 나쁜 마음이 참 많이 내 마음 안에 ๆ 있었는데 แต่ก่อนผมมีจิตใจที่ไม่ดีจิตใจเลวอยู่เยอะแยะมากมาย 대부분 이제 그 교도소에 가는 사람들은 คนส่วนใหญ่ที่ไปอยู่ในเรือนจำ 나쁜 마음을 가지고 일어났다 나쁜 일을 하면 안 된다는 알지만은 เขาก็รู้ว่ามีใจไม่ดีเกิดขึ้นแล้วรู้ว่ามันไม่ควรทำ 그 하고 싶은 나쁜 일을 하다 대부분 다 교도소에 와서 자기 집에 못 살고 교도 감방에 사는데 แต่สุดท้ายก็ทำลงไปแล้วก็ติดคุกไม่สามารถอยู่ที่บ้านตัวเองได้ 이제 제가 예수님을 믿으면서 ตั้งแต่ที่ผมเชื่อพระเยซู 정말 자세히 보니까 예수님이 어렸을 때 어떻게 지나셨고 쭉 읽어가면서 ผมก็อ่านดูว่าพระเยซูใช้ชีวิตมายังไงจนอ่านไปเรื่อย 하나님이 함께 하신다는 사실을 알았어요. ๆ แล้วรู้ความจริงว่าพระเจ้าทรงอยู่กับพระองค์ 그래서 저는 이제 나이 들면서 예수 믿는 사람이 됐어요. เมื่อผมอายุมากขึ้นเนี่ยผมก็กลายเป็นคนที่เชื่อพระเยซู 근데 이제 그 하나님이란 분은 신이신데 ซึ่งผู้ที่เรียกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนเทพเจ้า 거짓말하는 걸 참 싫어하거든요. เป็นผู้ที่ไม่ชอบโกหกมาก 대부분 사람들은 예수 믿지 않는 사람들 거짓말을 잘해요. ๆคนส่วนใหญ่ครับคนโดยเฉพาะไม่เชื่อพระเยซูก็โก 근데 หก 이제 เยอะ 사람들이 거짓말 잘하는 사람도 예수를 믿으면서 점점 거짓말이 줄어들기 시작해요. แต่เมื่อตอนที่เชื่อในพระเยซูการโกหกนี้ก็เริ่มลดลงทีละนิดทีละนิด 그 예수 믿는 사람 거짓말은 안 한다 그런 이야기를 해요. ซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าคนที่เชื่อพระเยซูเขาก็จะไม่โกห 그래서 ก 제가 예수님 믿으면서 제가 사는 삶이 굉장히 좋아졌고 넓어졌고 복되게 된 거예요. หลังจากที่ผมเชื่อพระเยซูชีวิตของผมมันก็กว้างขวางขึ้นและเป็นพร 그런데 이 성경책은 예수님이 하신 말씀을 기록한 책인데 หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนพระวจนะของพระเยซู 성경을 읽어보면 마음이 참 평안하고 밝고 너무너무 사람이 좋아지는 걸 느낄 수가 เมื่อ 있어요. เราอ่านพระคัมภีร์เราก็รู้สึกได้ว่าจิตใจของเราจะสว่างขึ้นและดีขึ้นเยอะมาก 처음에 읽을 때는 뭐 아브라함과 다윗의 자손 예수의 세계라 아브라함은 이삭을 낳고 이삭은 야곱을 낳고 야곱은 유다와 그 형제 낳고 유다는 다말의 베레스와 세라를 낳고 막 하는데 ตอนแรกสุดเนี่ยตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์นี้ก็จะบอกว่าอ๋อมันเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมและข 애기 องดา 낳은 วิด 이야기만 하는 것 같은데 ก็จะรู้สึกเหมือนมีแต่เรื่องคลอดลูกอย่างเดี 그 ยว 예수님 안에서 자란 사람들이 마음이 순수해지고 แต่คนที่ได้เกิดในพระเยซูเติบโตมันก็จะมีจิตใจที่ใสซื่อ 거룩해지고 แล้วก็บริสุทธิ์ครับ 깨끗해지고 แล้วก็สะอาดครับ 그 다음에 내가 느끼기로는 และสิ่งที่ผมได้สัมผัสถัดมา 만일에 지구 위에서 예수 믿는 사람들이 50%만 되면은 지구는 굉장히 좋은 나라가 될 거다. ผมคิดว่าถ้าในโลกนี้เนี่ยมีคนที่เชื่อพระเยซูสัก 50% โลกนี้คงจะดีขึ้นมากๆครับ 예수 믿는 사람이 한 80%는 뭐 지금도 뭐 10% 20% 정도인데 ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่จะเชื่อพระเยซูจริงๆไม่รู้10% 20% หรือเปล่า 80% 정도 된다면 이 나라는 굉장히 좋은 나라로 변할 거다. 그런 마음이 드는 거예요. แต่ถ้าเราก็เปลี่ยนไปเป็น 80% เนี่ยผมเชื่อว่าประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ดีขึ้นมากแน่นอน 제가 이제 예수를 믿다 보니까 예수 믿는 사람들끼리만 자주 만나는데 ผมเชื่อพระเยซูผมมักเจอกับคนที่เชื่อพระเยซูด้วยกันบ่อย 전에는 내가 막 거짓말도 잘하고 남을 쏘기도 ๆ 잘했는데 แต่ก่อนผมก็โกหกเก่งหรือหลอกคนอื่นเก่งครับ 우리가 예수 믿는 사람은 하나님 딱 우리를 쳐다보고 있는데 내가 예를 들어 거짓말하면 마곡수 하고 하나님 화낼 것 같아요. แต่ว่าเราก็คิดว่าเอ้ยพระเยซูพระเจ้ากำลังมองเราอยู่แล้วถ้าเราโกหกก็จะปากกซูแล้วอาจจะโมโหก็ได้ 옛날에 저희들 어릴 때는 나 밭에 있는 감도 따먹고 ตอนผมเด็กๆเนี่ยก็ไปเด็ดลูกพับของบ้านคนอื่น 사과도 따먹고 หรือลูกแอปเปิลกิน 어떨 때는 감자도 캐먹고 หรือไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งก็เช่นกัน 근데 이제 남은 집에 사과를 딸락하니까 하나님이
옥수야 하는 것 같아서 보이진 않지만은 พอจะไปเด็ดแอปเปิลบ้านคนอื่นก็รู้สึกเหมือนพระเจ้ามองอยู่แล้วแบบเรียกออกโซแล้วก็ถึงแม้จะมองไม่เห็นก็ตาม 그래서 그날부터 이제 남의 집 사과 따는 걸 점점 줄이고 이제 그때 안 하기 시작했어요. หลังจากนั้นก็เริ่มได้แต่ต้องลดลงเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำไม่ได้ 근데 오늘날 우리 인간들은 때때로 내가 저 물건을 갖고 싶은데 난 돈이 없고 사진 못하 그러면은 그 물건을 내 걸로 훔치려고 싶은 그런 욕망들이 사람들에게 있어요. ปัจจุบันคนในโลกนี้เนี่ยมักจะมีความโลภอยากจะได้อันนั้นอยากจะได้อันนี้แต่ไม่มีเงินก็อยากจะมีใจขโมย 그래서 그런 욕망 그 아무것도 아닌 것 같지만 한 번 훔치면 재미가 있고 두 번 훔치면 재미가 있고 그러다 보면은 이제 한번 서너 번 하다 보면 어떻게 되냐면 교도소가 있는 거예요. ความโลภแบบนี้ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไรแต่ว่าหนึ่งครั้งสองครั้งมันเริ่มชินแล้วหลังจากนั้นก็จะไปอยู่ในคุก 남의 물건 훔치는 나쁜 것인 줄 알고 있고요. เราก็รู้ว่าการขโมยของคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ 근데 ดี 훔치는 사람이 있고 แต่ก็มีคนที่ขโมย 남이 못되도록 하는 그런 사람들이 있는 거예요. แล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นไป 근데 제가 이제 예수님을 믿으면서 ตอนที่ผมเชื่อพระเยซู 예수님은 하나님의 아들이신데 พระเยซูทรงเป็นลูกของพระเจ้า 우리 인간을 위해서 하나님이 그 아들을 보내 이 세상에 사하셨어요. พระเจ้าพระองค์ได้ทรงส่งลูกของพระองค์ลงมา 예수 เพื่อ 이 땅에 계시면서 정말 한나라 세계를 우리에게 많이 가르쳐 줬는데 แล้วพระองค์ก็ได้สอนโลกของพระเจ้าเยอะแยะมากมายเมื่ออยู่บนโลก 저는 นี้ 제가 하나님을 믿으면서 ตั้งแต่ที่ผมเชื่อพระเจ้า 정말 내 마음속 고통이나 슬픔이나 괴로움이 올 때 เมื่อตอนที่มีความทุกข์ความเศร้าความขมขื่นเข้ามาในผม 어떨 땐 진짜 슬플 때가 있고 บางครั้งก็มีช่วงเวลาที่เศร้ามาก 어떨 땐 내가 우리 어릴 때 이제 그 일본에 속국으로 있었어요. ๆตอนที่ผมเล็กๆก็ยังอยู่ภายใต้ญี่ปุ่นครับ 제가 태어날 그때 우리가 일본에서 해방이 됐어요. ซึ่งตอนที่ผมเกิดมาเนี่ยก็เป็นอิสระจากญี่ปุ่น 그래서 제가 그때 우리나라는 일본의 속국으로 굉장히 고생을 많이 했어요. ตอนนั้นประเทศของเราเนี่ยก็ลำบากมากๆเพราะว่าการอยู่ภายใต้ญี่ปุ่น 우리는 창을 가지고 싸웠고 일본은 희한한 뭐 총이라고 하는 게 하나 있는데 เราก็ใช้หอกสู้ส่วนญี่ปุ่นนั้นก็มีปืนอยู่ในมือ 지금 같은 건 총이 아니고 하여튼 땅 쏘아 나가는 건데 ซึ่งจะเรียกว่าปืนในตอนนี้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่ปืน 그래서 일본은 우리가 당할 수가 없었어요. แต่เราสู้ญี่ปุ่นในตอนนั้นไม่ได้ 우리 수십 년 동안 일본에 종살이를 했어요. เป็นเวลาหลายสิบปีที่เป็นทาสของญี่ปุ่น 우리가 이제 점점 발달되면서 แต่เมื่อตอนที่พัฒนาขึ้นเรื่อย 지금 이제 일본은 못지않게 우리가 앞서고 있는데 ๆเราก็นำหน้าญี่ปุ่นอยู่หลายอย่าง 이제 มาก 그런 것들이 이제 우리 주위에 많은 영향을 끼친다 하는 거죠. ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะให้ผลเยอะแยะมากมายครับ 내가 좋은 차를 타고 싶은데 차 살 돈이 없다. เราอยากจะนั่งรถดีๆ แต่ว่าไม่มีเงินจะซื้อรถ 내가 뭘 하고 싶으면 돈이 없다 그러면 사람들이 너무 하고 싶으면은 เราอยากทำอันนี้แต่ไม่มีเงินไม่ทำไม่ได้ อยากจะทำมาก 남의 집에 물건을 훔치기도 하고 거짓말도 하고 이제 그렇게 해서 죄를 짓기 시작하는 거예요. ๆ ก็ไปขโมยของคนอื่นหรือว่าโกหกแล้วก็เริ่มทำบาปเรื่อย 근데 우리가 이제 예수님을 믿으면 예수님이 거짓말하지 마라 그러셔서 ๆ แต่เมื่อตอนที่เชื่อพระเยซูบอกว่าอย่าโกหกเลย 예수님은 신이시고 하나님이신데 ซึ่งพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าทรงเป็น 내가 พระ 거짓말 เจ้า 다 들으시는 것 같아서 차마 안 들을 때 못하는 게 있는 거예요. แล้วพอคิดว่าพระเยซูฟังอยู่เนี่ยมันก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปอย่างนั้น 그래서 내가 거짓말을 참 จ 잘했는데 ริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่โกหกเก่ง 거짓말이 점점 내게서 물러가기 แต่ 시작하는 คำโกหกเหล่านั้นมันเริ่มที่จะถอยไปจากผมทีละนิด 그 내가 사는 그 다음에 하나님을 믿는 믿음이 내게 들어오면서 แล้วเมื่อหลังจากที่ความเชื่อในเรื่องของพระเจ้าเนี่ยเข้ามาในผม 내가 하는 모든데 내 지혜는 부족한 하나님의 지혜가 와서 나를 사는 사람을 가르쳐주고 그래서 삶이 훨씬 더 편하고 복되게 되었어요. แม้ผมจะขาดสติปัญญาแต่พระเจ้าก็ให้สติปัญญาเข้ามาในผมแล้วเป็นพร 아마 ใน 여러분 ชีวิต 가운데 하나님 믿는 사람도 있고 안 믿는 사람도 있겠지만 ทุกครั้งทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมีทั้งคนที่เชื่อพระเจ้าและไม่เชื่อครับ 이제 가장 중요한 것은 뭐냐면 แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ 사람이 죽음 앞에 서야 하는데 ยังไงคนเราต้องไปยืนต่อหน้าความตาย 죽음 앞에 서면은 우리가 하나님 앞에 나간다고 그래요. เมื่อเราตอนที่ไปยืนต่อหน้าความตายเรียกว่ายืนต่อหน้าพระเจ้า 내가 나쁜 짓만 하고 나가다가 하나님을 서면은 난 지옥 간다 보도 그렇게 알고 있어요. ทุกคนเข้าใจว่าเราทำแต่สิ่งไม่ดีแล้วไปยืนต่อหน้าพระเจ้าเราก็ตกนรก 그때 가서 이제 막 나는 잘못했습니다. 하면 그 말이 안 되죠. แล้วพอถึงเวลานั้นบอกขอโทษครับผมทำผิดไปแล้วก็เป็นไปไม่ได้ 근데 내가 이제 교회를 제가 한 7살 때부터 다니기 แต่ 시작했는데 ผมเนี่ยไปโบสถ์มาตั้งแต่ตอนอายุประมาณ7 ขวบ 그래 교회가 재밌는 이야기 해주고 뭐 놀이 주고 막 그래서 교회를 다녔는데 เขาก็เรื่องสนุกเล่าเรื่องสนุกดีๆอะไรให้ฟัง 교회에 가신 모든 이 성경책을 중심으로 이야기를 합니다.
แต่ว่าไปที่โบสถ์เนี่ยเขาก็จะใช้พระคัมภีร์เนี้ยก็เล่าให้เราฟัง 이 성경책을 읽어보면 하나님이 우리에게 하신 말씀이 그대로 돼 있어요. เมื่ออ่านพระคัมภีร์นี้ดูก็จะมีพระคำของพระเจ้าที่อยากบอกกับเราอยู่ในนี้เล 그래서 ย 내가 성경책을 한 번 읽고 두 번 읽고 세 번 읽고 네 번 읽다가 보면은 เมื่อตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามและสี่ 내 속에 나쁜 마음이 점점 물러가더라는 것이죠. จิตใจของผมที่ไม่ดีเนี่ยมันเริ่มถอยออกไปทีละนิด 옛날에는 남의 것 눈에 안 보이면 갖다 내가 먹고 뭐 도둑질도 하고 막 그랬는데 ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอันนี้ของคนอื่นก็เอามากินเอามาไปขโมยกินนั่นเอง 도둑질 하려고 생각하면 하나님 딱 쳐다보고 이놈 하는 것 같아서 แต่พอคิดจะขโมยก็นึกภาพว่าพระเจ้ามองเราอยู่แล้วบอกไอ้เธอ 그래서 저는 이제 조금씩 좋은 사람이 돼가기 มัน 시작했어요. เลยทำให้จิตใจของผมได้แต่ไปในทางนั้นแล้วดีขึ้น 그런 이제 어려워하는 사람들 보면 내가 도와줄 수 있는 마음이 일어났고 แล้วเมื่อเจอคนที่ยากลำบากก็มีใจจะช่วย 그래서 เขา 이제 어느 날 제가 목사라는 게 됐어요. จนวันหนึ่งผมได้มาเป็นอาจารย์ 그 목사 잘하려면 이 성경책이 하나님이 쓰신 말씀을 읽어가지고 그때로 따라야 하기 때문에 ซึ่งถ้าจะเป็นอาจารย์เนี่ยก็ต้องไปอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ต้องติดตามพระคำนี้ 이 책을 참 많이 읽었어요. ผมจึงต้องอ่านพระคำเล่มนี้เยอะมาก 읽어가면서 내가 점점 더 깨끗해지기 시작하는 거예요. ๆเมื่อตอนที่ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกได้ว่าผมเองก็ยิ่งสะ 내가 อาด 남의 물건을 안 훔쳤는데 ผมไม่ได้ไปขโมยของคนอื่น 하나님 나를 도우신다는 걸 느낄 수가 ผม 있어요. รู้สึกว่าพระเจ้าช่วยผมอยู่ 내가 나쁜 짓 안 했는데 ผมไม่ได้ไปทำสิ่งที่เลว 하나님 나를 도우신다는 걸 느낄 ผม 수 เริ่ม 있어요. รู้สึกได้ว่าพระเจ้าช่วยผม 아 그래서 예수님 믿는구나. เพราะอย่างนี้ถึงได้เชื่อพระเยซูนี่ 그리고 우리 더 중요한 것은 우리가 이 세상에 살다가 어떤 사람은 오래 살 100살까지 사는 사람도 있고요. และที่สำคัญมากก็คือบางคนอายุอาจจะนานๆถึง100 ปี 어떤 ได้ 사람은 60살까지 사는 사람도 บาง 있고 คนอาจจะถึงแค่60ก็ได้ 어떤 사람은 32살 때 죽는 사람도 있어요. บางคนก็ตั้งแต่32แล้ว 그러니까 한 번씩 나다 죽는데 ทุกคนก็ต้องเจอกับความตาย 사람이 죽음 앞에 딱 설 때 무슨 생각하냐면은 เมื่อตอนที่คนยืนต่อหน้าความตายมันจะมีความคิดว่า 내가 도둑질 했는데 เฮ้ยฉันขโมย 내가 นี่นะ 거짓말 เฮ้ยฉัน 했는데 โกหก 한 나를 벌을 내릴 거다. พระเจ้าคงจะลงโทษ 그 ฉัน 대부분 죽음 앞에 설 때 자기 지은 죄를 하나님 앞에 서면 아니까 막 벌레가 벌벌벌벌 떠는 거예요. ส่วนใหญ่เมื่อตอนที่ไปยืนต่อหน้าความตายก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยเคยทำผิดอะไรไว้ก็จะกลัวตัวสั่นนั่นเอง 근데 제가 이 책을 읽다가 보니까 แต่เมื่อตอนที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ 하나님이 계시 그다음에 예수님이란 분이 나오는데 ก็มีคนที่ชื่อว่าพระเจ้ามีคนที่ชื่อว่าพระเยซูอยู่ในนี้ 예수님이 우리가 받아야 할 죄를 대신 벌받고 십자가에 못 박혀 죽으신 이야기가 나와요. ก็มีเรื่องราวที่พระเยซูเนี่ยได้ถูกลงโทษแทนเราแล้วก็ถูกตึงบนไม้กางเขนตายแทน 내가 받아야 할 저주를 예수님 대신 벌받으셨으니까 การแช่งสาปที่เราจะต้องรับพระเยซูรับแทน 내가 정말 죄를 벌 안 받으니까 예수님 뭐 좀 미안하긴 하지만은 좋은 거예요. ก็อาจจะรู้สึกผิดขอโทษกับพระเยซูแต่มันประกาศเป็นสิ่งที่ดีมาก 그 내가 죄를 많이 지으면 마지막 죽음 앞에 설 때 ๆถ้าหากว่าเราทำบาปเยอะเมื่อตอนที่เรายืนต่อหน้าความตายในช่วงท้าย 내가 도둑질한 거 거짓말한 거 하나님이 아는데 날 벌 내리면 어떡하지 막 그런 두려움이 있어요. เราเคยขโมยเราเคยโกหกพระเจ้ารู้นี่นะถ้าอย่างนี้ฉันจะทำยังไงก็ไม่ 그러나 พอ 예를 들어서 이제 자기가 예수님 믿는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ได้เชื่อในพระเยซู 그는 나도 이제 처음에는 막 나쁜 짓 했지만 나쁜 짓 안 하고 착하게 살았기 때문에 하는 복을 주겠다 이런 평안이 있어요. เขาก็จะมีความสงบขึ้นมาว่าถึงแม้ฉันจะเคยไม่ดีแบบนี้ แต่ว่าพระองค์ทรงนำจิตใจของฉันแบบนี้และฉัน 확실하게 사람이 죽는 직전에 죽기 직전에 ก่อนที่คนเราจะตาย 하나님 믿는 사람하고 하나님 안 믿는 천지 차이. คนที่เชื่อพระเจ้ากับไม่เชื่อพระเจ้าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง 하나님 안 믿는 사람 그거 안 믿고 자기 마음대로 살았어. 나쁜 짓도 하고 뭐 거짓말도 하고. คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเองก็จะทำสิ่งที่โกหกบ้าง 근데 내가 이제 죽으면 하나님 앞에 서는데 เมื่อเราตาย 저주받을까 막 두려워 벌벌벌벌 떨다 죽는 사람도 많아요. ซึ่งก็มีคนที่หวาดกลัวตัวสั่นแล้วก็ตายไปแบบ 그래서 저는 어려서부터 이 성경을 읽기 แต่ 시작했어요. ผมอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่เล็ก 한 번 읽고 ๆอ่านรอบหนึ่ง 두 번 읽고 2 รอบ 그러다 보니까 제가 이제 목사가 됐어요. จนผมเป็นอาจารย์ 성경을 단순히 가르치는 사람이 됐어요. แล้วก็กลายเป็นคนที่สอนพระคัมภีร์กับคนอื่น 거기에 하나님의 마음이 그대로 써져 있고 มีจิตใจของพระเจ้าบันทึกอยู่ในนี้ 예수의 마음도 써져 있고 มีจิตใจของพระเยซูบันทึกอยู่ 내 ในนี้ 추하고 더러운 마음도 있고 และจิตใจที่สกปรกและน่าเกลียดของผม 그런데 ก็อยู่ใน 내가 นี้ 그 예수님의 마음을 만나면서 เมื่อผมได้พบกับจิตใจของพระเยซู 내게 추하고 악한 마음이 점점 물러가는 거예요. จิตใจที่น่าเกลียดและสกปรกของผมก็เริ่มถอยออกไปทีละ 내가 นิด 뭐 착한 일 안 한 사람들인데 จริงๆแล้วปกติผมเป็นคนที่
ไม่ได้ทำดี 내가 예수님의 말씀을 듣고 들으면 아 나쁜 짓 해서 안 되겠구나 แต่เมื่อได้ฟังพระคำของพระเยซูก็เริ่ม 거짓말해서 안 되겠구나 อ๋อไม่ควรที่จะทำสิ่งนี้ 도둑질해서 안 되겠구나 ไม่ควรที่จะโกหกหรือขโมย 그렇게 이제 예수님을 믿고 사는 사람들은 สำหรับคนที่ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อพระเยซู 자기가 죽은 이제 몸이 막 숨이 막 멎으려 할 때 되면 아, 이제 내가 하나님 나라에 가는구나 평안에 감사해 พอถึงเวลาที่กำลังจะหมดลมหายใจมีความสงบครับว่าอ๋อเราจะไปแผ่นดินสวรรค์แล้ว 근데 그 사람들이 말은 안 해도 이제 나쁜 짓 많이 하고 도둑질 많이 한 사람 중앙 앞에서 내가 하나님 벌 받아 어떻고 막 불안하고 두려워해요 แต่คนที่ทำอะไรเยอะแยะมากมายก็จะมีความกลัวตัวสั่นโอ้ต่อหน้าพระเจ้าฉันจะตายแล้วฉันจะทำไงดี 그 다음에 나쁜 짓 하는지 아무도 몰라요 แล้วจริง ๆ คนอื่นๆก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะ 아무도 ไร 본 사람이 없어요 ไม่มีใครเห็นด้วย 그래서 자기 마음은 알고 있는 แต่ 거예요 ใจตัวเองเนี่ยรู้อยู่ 내가 하나님 내 마음을 아는데 아버지, 나쁜 짓 했는데 나를 너무 내가 하나님 다 저주가 지옥 가면 어떡할 막 벌벌 떠는 แล้ว 사람들이 ถ้าหากว่าเรา 많아요 ถูกแช่งสาปแล้วเราไปนรกจะทำยังไงดีก็กดตัวสั่น 그래 우리는 성경을 읽고 읽으면서 พวกเราจึงอ่านพระคัมภีร์อ่านแล้วอ่านอีก 우리가 나쁜 짓을 했는데 ใช่เราทำไม่ดีก็จริง 또 다른 하나 이야기가 나와요 แต่มันมีเรื่องอื่นขึ้นมา 성경에 예수님이라는 사람이 등장이 돼요 พระคัมภีร์จะมีคนที่ชื่อว่าพระเยซูปรากฏ 이분은 하나님 아들인데 인류를 사랑해요 ซึ่งพระองค์นี้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็รักเรา 우리 죄를 위하여 대신에 피를 흘리고 죽으셨어요 จึงได้ตายแทนความบาปของเรา 우리가 받을 죄를 예수님 대신 벌받고 십자가에 못 박혀 죽어요 พระเยซูได้ถูกลงโทษแทนการลงโทษของเราและถูกตี 내 บนไม้ 마음에 예수님 너무 อ๋อ 감사합니다 พระเยซูขอบคุณมากๆเลยครั 내가 บ 받을 죄를 대신 십자가에 못 박혀 พ 죽으셨습니다 ระองค์ได้ถูกตึงบนไม้กางเขนแทนความบาปผิดของผม 그래서 내가 하나님 믿는 믿음으로 살다 죽으면 ถ้าหากว่าผมตายไปเมื่อเชื่อพระเจ้า 하늘나라에 간다는 사실을 알게 เรา 돼요 ก็จะรู้ความจริงว่าเราไปสวรรค์ 그렇지만 하늘나라 한 번도 안 แน่ 가봤지만 นอนว่าผมไม่เคยไปสวรรค์เลยสักครั้ง 하늘나라 꼭 필요할 때 비행기 타고 한번 갔다 올 때 있는데 แต่ถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆก็อาจจะต้องนั่งเครื่องบิน 그 ไปไม่ 비행기 รู้ไป 타고 ได้ 저 ไหม 하늘나라 가려고 한 게 아니라 멀리 비행기 타고 갈 때 비행기 자주 타는 편인데 แต่ก็คงไม่สามารถไปสวรรค์ได้ผมก็นั่งเครื่องบินไปต่างประเทศบ่อย 그러나 내 마음에 평안이 있고 기쁨이 있고 행복이 있는 ๆ 거예요 แต่ในใจมันมีความสงบสุขมันมีความยินดีอยู่ตรงนั้น 그 여러분들이 옛날 나쁜 짓 했을 때 그 나쁜 짓 내 마음은 막 가슴을 괴롭히고 너 나중에 지옥 가면 어떡할래 막 그런 생각이 나는데 หลายๆครั้งเราก็จะมีความคิดว่าอ๋อเราทำไม่ดีแบบนี้มาเราไปนรกจะทำยังไง 내 나무 집에 있는 그 과일밭에 사과 따먹은 것도 점점 줄어들고 แต่หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของเราที่เคยขโมยแอปเปิลแบบนั้นมันก็เริ่มลดลง 거짓말도 점점 줄어들고 แล้วการโกหกนั้นก็ลดลงเรื่อย 또 착한 마음도 일어나고 ๆจิตใจที่ดีมันเริ่มเกิดขึ้น 그 เนี่ย 내가 하나님하고 가까워지고 예수 가까워진다는 사실을 느끼게 되는 เมื่ 거예요. อตอนที่เราได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า เราเริ่มสัมผัสได้ว่าเราใกล้ชิดกับพระเยซูมาก 그 제가 이제 목사가 됐습니다. เมื่อตอนที่ผมเป็นอาจารย์ 그러나 내 마음에 참 평안이 있고 จิตใจของผมมันสงบมาก 우리 가족도 예수님을 믿으면서 ๆและครอบครัวผมเองก็เริ่มเชื่อพระเยซู 다른 가정에 막 가족들끼리 싸우고 또 아버지하고 아들하고 싸우고 막 그런 게 있는데 너무너무 평안해지는 거예요. ครอบครัวอื่นอาจจะมีการทะเลาะกันมีปัญหาในครอบครัวแต่ครอบครัวเราสงบลง 내가 그렇게 안 하려고 한 게 아니라 มันไม่ใช่ว่าผมไม่พยายาม 하나님 믿으면서 하나님 마음이 내 속에 조금씩 영향을 주는 거예요. แต่เมื่อได้เชื่อพระเจ้านั้นมันมีผลมันมีอิทธิพลเลย 이제는 정말 거짓말 안 하고 살 수 있었고 แล้วเริ่มใช้ชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นต้องโกหก 남의 물건 안 훔치고 살고 있었고 และเริ่มใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องขโมย 나무밭에 저 뭐야 과일이 잘 되면 저 뭐야 농사 잘 되면 막 집 밟고 싶고 그래도 마음도 없어지고 จิตใจที่เคยอยากจะเหยียบย่ำนาของคนอื่นก็เริ่มหายไป 점점 예수님의 마음이 가까워지면서 เริ่มมีใจที่ใกล้ชิดกับพระเยซูมากขึ้น 내 เรื่อย 마음이 하늘나라 가게 되는데 ๆจิตใจของเราได้เข้าไปในอยู่ในแผ่นดิน 이제 제가 나이가 굉장히 많습니다. ซึ่งตอนนี้ผมก็อายุมากแล้วครับ 이제 80이 훨씬 อายุ 넘었는데 มากกว่า 80 แล้วครับ 내가 언제 죽어도 하늘나라 간다는 생각을 ผม 가지니까 มีใจว่าเมื่อตายเมื่อไหร่ก็ไปแผ่นดินสวรรค์ 마음이 너무 편안한 ใจ 거예요. ผมมันสงบสุขมากครับ 이제 여러분들도 언젠가 이제 이 세상을 떠나서 딱 눈 꼴까다고 이제 눈을 감으면 สักวันหนึ่งเมื่อตอนที่พวกคุณจะต้องจากโลกนี้ไปได้แต่ต้องหลับตาลง 지옥에 가거나 하늘나라 둘 중에 하나 가는데 ก็ต้องไปที่ใดที่หนึ่งคือนรกหรือไม่ก็สวรรค์ 이 시간부터 여러분들 내가 나쁜 일 한 거 좀 돌이키자 그런 마음을 좀 가지면 좋아요. ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเราต้องเริ่มมีใจว่าเราเนี่ยจะต้องกลับใจจากที่เดิม 입만 벌리면 막 거짓말 줄줄줄 나왔던 거짓말이 줄어들고
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตอนที่หลังจากเราเปิดปากเราได้แต่โกหกเนี่ยมันก็ได้แต่ลดลง 내가 나쁜 짓 하는 건 내 마음 점점 줄어들고 อย่างจิตใจที่เคยอยากจะทำไม่ดีนั้นก็เริ่มลดล 그러면 ง 하나님이 여러분을 사랑하시고 복을 주신다는 พ 겁니다. ระเจ้าเนี่ยก็ได้แต่รักเราแล้วก็ได้แต่อวยพรเรา 다시 말하면 พูดอีกครั้งก็คือ 인생은 살아있기는 이 세상에서 살지만 ชีวิตของเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโลก 그 이후의 삶도 있다고 성경책이 말하고 แต่พระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนว่ามันมีชีวิตหลังจากนั้น 여러분 모두가 이제 전에는 어떻게 살았든지 간에 불문하고 ไม่ว่าทุกท่านจะเคยใช้ชีวิตมาอย่างไรก็ตาม 성경 읽고 하나님 믿으면서 ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เราก็ได้เชื่อพระเจ้า 남의 어려운 것 도와줄 줄은 마음을 가지고 ก็เริ่มมีใจที่จะช่วยคนอื่น 또 물에 빠진 사람 건져주려고 애를 쓰고 มีใจจะช่วยกู้คนอื่นจากน้ 가난한 사람들 위해서 정말 마음의 위로를 주고 ำหรือว่าได้ปลอบใจคนที่ยากจน 그렇게 ยากลำบาก 산다면 여러분도 행복해지고 เราเองก็มีใจที่มีความ 이웃 สุขมากขึ้น 사람도 เรื่อย 행복해지고 ๆแล้วคนในรอบตัวของเราก็เช่น 좋은 กัน 나라가 되고 좋은 삶이 될 ก็ 겁니다. จะเป็นประเทศที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีครับ 저는 어릴 때부터 교회를 다녔습니다. ผมไปโบสถ์ตั้งแต่เล็ก 제가 굉장히 많이 착해지기 ๆ 시작했습니다. ผมเองแต่ผมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย 그렇다고 해서 제가 뭐 정말 하나님처럼 깨끗한 건 ๆ 아니지만은 แล้วผมอาจจะไม่ได้สะอาดแบบพระเจ้าอะไรอย่างนั้น 삶을 살고 이제 나이가 많은 기쁘고 즐거운 삶을 살 수 있습니다. แต่ที่แน่ๆก็คือเมื่อใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในพระ 이제 เจ้า 여러분들 가운데 60 이상 된 사람은 죽음이 가까이 다가오고 있다는 거 알아야 합니다. ถ้าใครอายุเกิน 60 จากตรงนี้แล้วเนี่ยจะต้องรู้ว่าใกล้จะเข้าใกล้ความตาย 그래서 여러분들이 잘 모르시면 찾아오면 자세히 설명해 드리겠는데 ถ้าว่าทุกท่านไม่ทราบเนี่ยก็อาจจะให้ผมอธิบายก็ 전부 ได้ 다 하늘나라 가게 되기를 แต่ 바랍니다. ผมหวังว่าทุกท่านจะไปแผ่นดินสวรรค์ครับ 꼴까닥하고 여러 눈을 감았을 때 ตอนที่เมื่อเราหลับตาลงไป하나님의 천사가 와서 여러분을 데리고 하늘나라로 가는 그런 귀한 역사가 있으면 ก็ 좋겠습니다. อยากให้ทูตของพระเจ้ามีโอกาสได้มารับเราแล้วเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์กันทุกคน 물어보고 ครับ 싶습니다. ผมอยากจะลองถามครับ 하늘나라 가고 싶은 사람 손 들어보세요. ใครอยากจะไปแผ่นดินสวรรค์ยกมือให้ดูหน่อยครับ 예, 감사 손 ครับขอบคุณ 내리세요. นะครับเอามือลงครับ 여러분 모두 하늘나라 가게 되기를 ก็หวังว่า 바랍니다. ทุกท่านจะได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ 하나님은 우리를 พ 사랑하십니다. ระเจ้าทรงรักพวกเราครับ 그리고 남을 좀 위해서 사는 삶도 좀 사십시오. เราก็อยากให้ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น 하나님이 축복해 주실 줄 เชื่อว่า 믿습니다. พระเจ้าจะอวยพรเรา 여러분 만나 너무너무 감사하고요. ก็ขอบคุณที่ได้พบกันในวันนี้นะครับ 반갑습니다. ขอบยินดีมาก 앞으로 개인적으로 자주 만났으면 좋겠고요. อยากจะได้มีโอกาสพบกันเรื่อยๆครับ 더 크신 하나님 사랑이 서로 나누었으면 อยากจะ 좋겠습니다. แบ่งปันความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากันเรื่อยๆครับ 이제 오늘부터 여러분 삶에 하나님의 축복이 넘치길 바랍니다. ตั้งแต่วันนี้ไปก็ขอให้พระเจ้าพระพรของพระเจ้าล้นเหลือในพวกเรา 하나님 믿으시고 한 사람도 지옥 간 사람이 없으면 ก็อยากให้เชื่อ 좋겠습니다. พระเจ้าไม่ให้มีใครสักคนหนึ่งไปในนรกครับ 하늘나라 가고 싶은 사람 손 드세요. ใครอยากไปสวรรค์นะครับยกมือให้ดูหน่อยครับ 예, 다 손을 든 것 ครับทุก 같습니다. คนยกมือนะครับ 하나님 손 든 거 다 보셨을 พระเจ้าก็ 것입니다. ได้เห็นหมดแล้ว 여러분 하늘나라 또 만납시다. เราไปเจอกันบนแผ่นดินสวรรค์นะครับ 감사합니다. ขอบคุณมากนะครับ